และนี่ก็คือเครื่องสับผสมแบบหม้อรุ่น 5 กิโลกรัมสามารถบดสับผสมอาหารได้หลากหลายเช่นสับผสมเนื้อสัตว์หมูเด้งหมูยอเนื้อไก่ปลาไส้ขนมจีบบดผสมพริกแกงสับพริกกระเทียมทำลูกชิ้นหรือผสมอาหารให้เป็นเนื้อเดียวกันเพียงไม่กี่วินาทีด้วยใบมีดขนาดใหญ่มากกว่านี้ยังมีระบบเซ็นเซอร์ป้องกันโดยเครื่องจะทำงานก็ต่อเมื่อการปิดฝาแบบสนิทเท่านั้นนอกจากนี้มอเตอร์ยังเป็นทองแดง 100% ใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานเหมาะสำหรับร้านอาหารภัตตาคารโรงแรมหรือโรงงานขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ที่ผลิตอาหารจำนวนมากหากใครสนใจสามารถทักหาเราได้เลยที่ซามูไรคิทเช่นแวร์บ๊ายบาย